ผมกับบอสอีกแล้วนะคะวันนี้ผมจะมาทำให้หมาตีลังกานะครับนี่ครับมันจะตีแล้วนะครับแปลร่างหมูกระดิ่งว้าวตุ่มเลยครับมันเป็นปีศาจของประเทศอียิปต์นะครับแล้วมันสั่งมาตัวละ50 ล้านนะครับโอ้หมาตัวนี้แพงขนาดนั้นเลยเหรอตัวละ50 ล้านแล้วถ้าจะมาซื้อต่อผมนะครับผมขายให้35 ล้านครับโอ้รวยเลยใช่ไหมขายหมาตัวนี้น่ะครับซื้อมาก็50 ล้านแล้วขายขาดทุนไปเลย35 ล้านครับ แต่ถ้าลูกมันผมขาย1 ล้านนะครับโอ้เหรอขายถูกลงไปอีกโอ้ยทำไมขายได้ตัวละล้านแล้วป่านไหนมันจะมีลูกอะนี่ก็อีกเป็นปีครับอีกเป็นปี